ราะว่าสร้างมาไม่ต่ำกว่า10 ปีเนาะชาวบ้านใช้สัญจรนะทุกเรื่องครับเรียนให้มันธรรมะธรรแม่งเลยแล้ว สะพานนี่เสียหายเพราะต้องการอย่างไทยบ้านเท่าผมก็ต้องการตัวนี้แหละครับให้เป็นเอกสารดีๆซะให้สมบูรณ์แบบดีๆให้สัญจรหลายมันผ่านได้ครับทางผ่านหลายทางนี้ก็ออกไปทางน้ำมุ่นทางน้ำมุ่นทางเขตอำเภอเมืองดอนจานไปหนีเบิดได้ครับแต่เป็นเส้นทางหลักนะครับเป็นทางหลัก3 อำเภอมันมีอยู่3 อำเภอที่ควบกันอยู่นี่ครับจากสร้างเส้นนี้ไปดอนจานก็ออกนี้ได้ออกไปพี่ไปเจมาทั้งสมเด็จไปบ้านน้ำมุ่นก็ออกมานี่ได้เบิดนะครับไม่ใช่ทางไกลกว่ากันคือย้ำเลยว่าแต่ก่อนมันเป็นสะพานใหม่เนาะเพราะต้องการสะพานคอนกรีตได้เหรอครับผมต้องการใดนี่แหละครับคือทันว่านั่นแหละต้องการคอนกรีตซะมันจะดีที่สุดผมว่าจะปลอดภัยครับด้วยมันนักเรียนที่สุดผมว่าที่เป็นสะพานใหม่กับสอบแล้วเทียนปะครับปีละเทือกับทั้งหญ้าครับบ่แล้วนี่แต่สุดกับสุดมันบ่สาวรหอดหน้าพ้นเจ้าเทือวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะนัดพร้อมกันโดยทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกงนี้จะสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์บางส่วนที่ต้องซื้อนะครับส่วนวัสดุอุปกรณ์ในพื้นที่เช่นเสาไม้ยืนต้นเนี่ยก็อาศัยจากไม้หัวไร่ปลายนาของราษฎรในพื้นที่มาช่วยกันนะครับก็จะดำเนินการแก้ไขปรับปรุงให้ตามสภาพเดิมก่อนคือให้สามารถราษฎรสามารถผ่านไปมาได้ในเบื้องต้นครับ